มาเลยวันนี้ลูกชายมาเยี่ยมเห็นนกไหมเนี่ยจัดการเล่นนกอ่ะเห็นไหมเห็นนกไหมจัดการเลยไล่นกไปแล้วไม่ต้องฮอปไม่ต้องฮอปเตรียมตัวลงได้แล้วลืมเปิดแสงกล้องไม่มองไม่ค่อยเห็นเลยลงมาไกลเกินขึ้นมาอีกไกลเกินมานิดนึงพอเลยโอเคโหนิ่มมาก